อยู่อย่างฉลาดอยู่อย่างสามก๊กในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้ปรัชญามรดกของโลกนี้กันในวรรณกรรมสามก๊กไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของการทำสงครามแต่ยังอิงอยู่กับเรื่องของการเมืองการเจรจาการเท่าทันคนฉะนั้นเรื่องของสามก๊กครับมีบทเรียนหลายอย่างที่ลึกซึ้งและยังเป็นมรดกที่สามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตฉะนั้นในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้มรดกล้ำค่าทางปัญญาจากวรรณกรรมสามก๊กครับ You are listening to the Library Podcast. วันดีๆ เริ่มต้นที่นี่ House 64 ผ้าปู800เส้นได้ นุ่ม ลื่น เย็นสบาย ทำจากคอตตอนแท้ 100% ลูบแล้วลื่นผิว ส้นเท้าแตกแค่ไหน ผ้าก็ไม่เป็นขุย House 64 ผ้าปูที่นอน800เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ในเอพิโซดนี้ครับ เราจะมาเรียนรู้มรดกทางปัญญากันสามก๊กครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ศึกษาปรัชญาที่ได้รับจากวรรณกรรมเรื่องนี้ ก่อนอื่นเลยหนังสือเล่มนี้ครับอยู่อย่างฉลาดอยู่อย่างสามก๊กและก่อนอื่นเลยครับตัวผมเองขออนุญาตแสดงความขอบคุณด้วยความนอบน้อมนะครับทั้งผู้สร้างวรรณกรรมเรื่องนี้ และก็อาจารย์เปี่ยมศักดิ์คุณากรประทีปที่ถอดบทเรียนจากวรรณคดีสามก๊กมา ผมจะเล่าความเป็นมาก่อนว่าทำไมเรื่องราวของสามก๊กหรือ The Three Kingdom ถึงยังถูกเอามาเรียบเรียงเป็นบทเรียนมาจนถึงทุกวันนี้ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟัง 100% ที่ฟังผมอยู่รู้จักสามก๊กรู้จักวรรณกรรมเรื่องนี้บางท่านอาจจะเคยดูซีรีส์มาแล้ว สิ่งที่เป็นเสน่ห์ของสามก๊กก็คือ ไม่ใช่เรื่องของการทำสงครามเพียงอย่างเดียว หากทุกท่านมีโอกาสได้ดูซีรีส์หรืออ่านวรรณกรรมเรื่องนี้ ส่วนใหญ่นะครับเรื่องราวจะไม่ได้อิงอยู่กับการทำสงคราม แต่จะอิงอยู่กับเรื่องของการเมืองด้วยสงคราม 50% การเมือง 50%ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการบริหารก๊กหรือเหล่าของตัวเอง ให้สามารถยึดครองทั้งแผ่นดินได้ ซึ่งแน่นอนครับการที่มนุษย์มาทำสงคราม การที่มนุษย์มีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้อง จะต้องมีกลอุบาย มีเล่ห์เหลี่ยม มีการเจรจาต่อรอง มีสารพัดกลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะอีกก๊กหนึ่ง ดังนั้นครับเรื่องของการพิชิตคนหรือการเอาชนะคนการหลอกลวงคนจะอยู่ในสามก๊กทั้งหมดเลยและแน่นอนครับบทเรียนในหนังสือเล่มนี้คือสิ่งที่ท่านจะได้เจอไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ก็ตามหากคนที่ฟังผมอยู่เป็นคนที่อยู่ในมัธยมหรืออยู่มหาวิทยาลัยนี่จะเป็นเรื่องของคนที่ท่านจะต้องได้เจอมนุษย์ครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถยังจิตใจได้ผมอาจจะใช้เวลา 1-2 วันในการอ่านตำราหนึ่งเล่มแต่ผมอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการศึกษาคนหนึ่งคนครับนี่คือความเป็นจริงฉะนั้นเรื่องของคนจะมีทั้งมุมสว่างและก็มุมมืดนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับคนที่จะออกจากรั้วการศึกษาส่วนพี่ๆนะครับที่อยู่ในวัยทำงานแล้วการที่เรารู้เรื่องของคนได้ดีเวลาเราทำงานเราจะรู้ว่าเราควรจะวางตัวอย่างไรเราควรใช้คำพูดหรือบางครั้งเราควรจะเงียบในสถานการณ์ไหนเราจะมองสิ่งนี้ออกถ้าเราเก่งคนครับฉะนั้นผมอาจจะบอกก่อนเลยว่าตำราสามก๊กสิ่งที่เป็นมรดกอันล้ำค่าที่สุดคือการเอาชนะคนครับมันเป็นเรื่องของคนเกือบ100%เลยเพราะแม้แต่การทำสงครามครับหากแม่ทัพไม่รู้เรื่องของขวัญกำลังใจของทหารพอไปรบต่อให้ทหารแข็งแกร่งมีจำนวนมากกว่าก็สามารถแพ้ได้ถ้าไม่รู้เกมจิตวิทยาถ้าไม่รู้วิธีการถ่วงดุลขวัญและกำลังใจของทหารและหนังสือเล่มนี้ครับผู้เขียนก็ได้เรียบเรียงออกมาเป็น120กว่ากฎผมจะเอากฎที่สำคัญและเป็นกฎที่ผมเชื่อว่าท่านจะต้องได้เจอในชีวิตแน่ๆและผมจะเอาบทเรียนเหล่านี้ให้คุณผู้ฟังเอาไปรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตในเรื่องของคนครับถ้าพร้อมแล้วผมจะค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อนะครับเรามาเริ่มต้นที่ข้อที่1กันระวังภัยจากคนใกล้ตัวเสมอนี่คือกฎข้อที่1จากตำราสามก๊กครับหากทุกท่านได้ดูเรื่องของสามก๊กหรือแม้แต่ในชีวิตจริงหลายครั้งปัญหาที่ท่านเจอไม่ได้มาจากคนไกลตัวเลยครับมาจากคนใกล้ตัวหรือบางทีมาจากคนที่ท่านไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนี่คือความเป็นจริงผมมีโอกาสได้ศึกษาเรื่องของบุคคลที่เป็นมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นนโปเลียนโบนาปาร์ตอเล็กซานเดอร์มหาราชหรือแม้แต่มหาอำนาจที่ก่อสร้างหรือปกครองประเทศมาส่วนใหญ่มักจะเจอปัญหาจากคนใกล้ตัวในตำราสามก๊กครับเขาบอกเอาไว้ว่าคนเก่งส่วนใหญ่มักจะตายน้ำตื้นผู้ยิ่งใหญ่ส่วนมากมักเสียท่าคนใกล้ตัวครับผมจะเอา
ส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องราวในวรรณกรรมสามก๊กมาเล่าให้กับทุกท่านฟังอันนี้จะเป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับในช่วงแรกที่เปิดมาครับผมจะอิงอยู่กับเรื่องราวของซีรีส์นะครับในช่วงแรกเริ่มของวรรณกรรมเรื่องนี้ครับเริ่มต้นมาที่โจโฉนะครับโจโฉเป็นนายทหารคนหนึ่งที่ตั้งโต๊ะไว้ใจมากตอนนั้นครับตั้งโต๊ะนะครับปกครองบ้านเมืองซึ่งปกครองอย่างโหดเหี้ยมคือเผด็จการเลยไม่พอใจใครก็ประหารใครขวางก็ฆ่าทิ้งหากไม่ใช่พวกตนก็ถือว่าทำอะไรก็ผิดไปหมดทำให้ขุนนางและประชาชนไม่พอใจในการปกครองของตั้งโต๊ะในตอนนั้นครับแต่ประเด็นคือคนที่ตั้งโต๊ะไว้ใจมากที่สุดคือโจโฉครับเป็นนายทหารหนุ่มต้องบอกกันว่าขุนนางไม่มีใครกล้าหือกับตั้งโต๊ะแต่มีแค่โจโฉนี่นะครับที่จะสามารถเข้าออกพระราชวังของตั้งโต๊ะได้แต่โจโฉครับต้องการที่จะสังหารตั้งโต๊ะในตอนนั้นซึ่งตั้งโต๊ะไม่รู้ตัวเลยโจโฉเกือบจะสังหารตั้งโต๊ะได้แล้วครับแต่เกิดข้อผิดพลาดขึ้นตั้งโต๊ะรู้ตัวก่อนโจโฉก็เลยต้องหนีออกมาจากเมืองแห่งนั้นตรงนี้ครับผมจะไม่บอกว่าตั้งโต๊ะเป็นคนดีหรือไม่ดีแต่ส่วนที่น่าสนใจก็คือโจโฉคือคนที่ตั้งโต๊ะไว้ใจมากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันโจโฉก็เป็นคนที่ต้องการสังหารตั้งโต๊ะเพื่อที่จะขึ้นเป็นใหญ่ด้วยเหมือนกันนี่คือส่วนแรกที่ผู้เขียนครับได้เขียนออกมาประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือหลายครั้งการไว้ใจคนใกล้ตัวง่ายหรือมากเกินไปอาจจะทำให้ท่านเจอกับหายนะโดยไม่รู้ตัวการเชื่อใจคนเป็นสิ่งที่ดีครับแต่การเชื่อใจเร็วเกินไปโดยไม่มีเหตุผลที่ดีพอมารองรับมันอาจจะทำให้ท่านต้องมีบทเรียนราคาแพงต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่2จากวรรณกรรมนะครับทำงานต้องมีแผนสำรองทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องมีแผนการที่แจ่มชัดและยาวไกลมันคือการมีเป้าหมายนั่นเองหากพูดถึงเรื่องของความสำเร็จคุณผู้ฟังทุกคนมีเป้าหมายความสำเร็จที่คิดเอาไว้แล้วและผมกล้าบอกเลยว่าทุกความปรารถนาที่ท่านมีมันไม่ง่ายเลยมันยากแน่นอนแต่ประเด็นสำคัญก็คือหากมันเป็นสิ่งที่ยากและถ้าเราไม่มีแผนการจะสำเร็จในเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงแผนเป็นสิ่งที่สำคัญมากแผนการที่ท่านตั้งไว้ทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามแผนแต่ท่านต้องมีแผนนั่นแหละครับคือแก่นที่สำคัญของข้อนี้จะมีคน2ประเภทที่มักจะมองข้ามแผนการคนที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไปเชื่อว่า go with the flow หรือทำอะไรปล่อยให้ทุกอย่างไหลไปตามกาลเวลาสุดท้ายเขาจะทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันกับประเภทที่2คือคนที่ทำอะไรไม่รอบคอบไม่มีแผนการเลยนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญผมจำได้ว่าผมเคยบอกคนเกินครึ่งหนึ่งบนโลกนี้เป็นคนขยันแต่จะมีเพียงแค่คนส่วนน้อยในกลุ่มคนขยันเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จนี่คือสาเหตุหลักหลายคนที่เก่งแต่อาจไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรส่วนหนึ่งมาจากข้อนี้เก่งมากเกินไปมั่นใจในตัวเองมากเกินไปเลยเชื่อว่าทุกอย่างมันจะต้องออกมาดีโดยไม่มีแผนการอะไรทั้งสิ้นมันจะกลายเป็นกับดักที่คนคนนั้นจะต้องเจอและที่สำคัญคือแน่นอนครับทุกอย่างที่ท่านหวังมันจะไม่เป็นไปตามที่ท่านคิดบางสิ่งอาจเกินคาดหรือบางอย่างอาจจะผิดคาดดังนั้นก่อนจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ท่านต้องมีแผนการที่แจ่มชัดและยาวไกลหากทำธุรกิจท่านก็จะต้องเขียนแผนออกมาให้ชัดเจนอยู่ในกระดาษหากได้กำไรท่านก็จะได้กำไรหากขาดทุนท่านก็แค่เจ๊งในกระดาษนั่นแหละครับคือจุดที่สำคัญของการมีแผนการนั่นเองต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่3ที่ผมจะนำมาให้ข้อนี้จะมีผลกับเรื่องของ noise หรือ bias อคติกับคลื่นรบกวนนั่นเองเมื่ออคติบดบังมนุษย์การตัดสินใจย่อมจะผิดพลาดผมเชื่อว่าเราทุกคนครั้งหนึ่งจะต้องเคยเจอคนที่มีอคติหรือบางทีเราก็เป็นคนนั้นเสียเองนี่จะเป็นสิ่งที่อันตรายมากเพราะอะไรส่วนหนึ่งของปัญหาในการสื่อสารของคนคือความเชื่อที่อาจจะถูกหรือผิดไม่รู้นะครับแต่บางครั้งความเชื่อนั้นกลายเป็นอคติ2สิ่งนี้จะเข้าไปยึดครองพื้นที่ความคิดจนความจริงไม่มีที่ยืนหลายครั้งคนคนหนึ่งยึดติดอยู่กับความเชื่อเดิมๆมากจนเกินไปในขณะที่โลกได้เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนบางครั้งเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองเพราะเรามีอคติบางอย่างเกี่ยวกับประสบการณ์อันเลวร้ายในอดีตบางครั้งคนคนหนึ่งมองว่าเชื้อชาตินี้คนแบบนี้จะต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลยตัดสินไปก่อนเลยโดยที่ยังไม่ได้พูดคุยหรือสังเกตให้ชัดเจนนั่นก็เป็นอคติครับข้อนี้ผมอาจจะบอกได้ว่าทุกท่านจะต้องเจอแน่ๆในชีวิตและต้องฝึกด้วยอคติสามารถนำมาซึ่งความเข้าใจผิดมนุษย์ทุกคนมีอคติในใจเช่นบางคนเห็นคนอายุน้อยร่ำรวยกว่าก็เลยตัดสินเลยว่าคนนี้มันรวยเพราะพ่อแม่มีเงินไม่ใช่เพราะความสามารถหลายครั้งจะมีคนที่รังเกียจคนรวยและมองว่าคนรวยเป็นคนฉ้อโกงนั่นก็เป็นอคติเพราะหากทุกท่านดูสถิตินะครับคนที่เป็นคนประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยเกินครึ่งหนึ่งบนโลกนี้มาจากการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองฉะนั้นใครก็ตามที่รังเกียจคนรวยโดยที่ไม่มีเหตุผลมันเป็นอคติครับข้อที่
บางคนพอเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จก็พานคิดเลยว่าคนนี้มันไม่เก่งหรอกที่สำเร็จเพราะว่าไปประจบเอาใจเจ้านายหลายครั้งมีคนคิดแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นอคติเพราะในขณะที่บางคนตั้งใจทำงานหนักตั้งใจสร้างความสำเร็จให้ตัวเองเลยประสบความสำเร็จสิ่งเหล่านี้มันไม่ง่ายครับคนบางคนอาจจะต้องท้าทายชีวิตตัวเองมากกว่าที่เขาเคยได้ทำด้วยซ้ำหรือบางคนเห็นคนอื่นก้าวหน้าก็ไปบอกว่าคนนี้มีดีที่เส้นเข้าหาผู้ใหญ่เก่งทั้งที่ความเป็นจริงเขาอาจจะเก่งจริงก็ได้เราไม่มีทางรู้เลยถ้าเราไม่ได้ไปศึกษาเขาจริงๆหรือบางทีคนรอบข้างของเรามองว่าคนไหนที่รวยจะต้องมาจากการทุจริตแน่นอนบางทีคนใกล้ตัวเราจะเป็นแบบนั้นซึ่งท่านต้องระวังให้ดีเพราะมันเป็นอคติที่มันสามารถส่งต่อซึ่งกันและกันได้ระวังคนที่มีความคิดแบบนี้หากท่านอยากจะเชื่อในสิ่งใดจริงๆขอให้เชื่อภายใต้กรอบของความรู้ที่ท่านได้หาข้อมูลมาก่อนอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อคิดและพูดออกมาข้อนี้ครับผู้เขียนเขาบอกไว้เลยว่าบางอย่างเราไม่มีทางรู้ว่ามันผิดหรือถูกจริงหรือไม่จริงฉะนั้นการตัดสินใจของเรามันจะอยู่บนพื้นฐานของความจริงหรืออคติท่านจะต้องถามคำถามนี้ก่อนเสมอครับก่อนที่จะตัดสินในเรื่องอะไรเพียงเท่านี้โอกาสผิดพลาดก็จะลดลงในข้อนี้สำคัญครับเพราะเกี่ยวกับความคิดและการมองโลกของเราในข้อต่อไปครับหัวข้อนี้อาจจะรุนแรงนิดหนึ่งหัวขาดเพราะไม่เข้าใจเจ้านายหลายครั้งที่ชีวิตของเราเจอปัญหาเพราะว่าโดนเจ้านายชี้เป็นชี้ตายให้กับชีวิตฉะนั้นการรับมือกับเจ้านายให้เป็นอันนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญตัวผมเองก็เคยเป็นพนักงานประจำเป็นลูกน้องคนมาก่อนผมอาจจะเข้าใจเลยว่าบางครั้งเราก็เลือกเจ้านายไม่ได้แต่เจ้านายเลือกได้ว่าจะให้ชะตาชีวิตเราเป็นอย่างไรมันเป็นแบบนั้นจริงๆในตำราสามก๊กครับเขาสอนเอาไว้ว่าบางครั้งคุณอาจจะได้เจอเจ้านายที่ดีรับฟังความคิดเห็นแต่ในบางครั้งคุณก็โชคร้ายเจอเจ้านายเผด็จการชี้อะไรต้องได้แบบนั้นเจ้านายเผด็จการมักจะไม่ชอบให้ใครแสดงความเห็นแย้งเพราะการแสดงความเห็นแย้งคือการไม่ยอมรับความเห็นของเขาการบอกให้เจ้านายทบทวนตัวเองคือการตำหนิว่าเจ้านายไม่รอบคอบถึงแม้เจ้านายจะไม่รอบคอบจริงๆแต่ผลเสียครับจะตกมาที่ท่านโดยไม่รู้ตัวเรื่องนี้ผมเองก็เคยเจอประสบการณ์ด้วยความที่ตัวผมเองเป็นเด็กรุ่นใหม่ปัญหานี้มักจะเกิดขึ้นกับคนรุ่นใหม่ด้วยความที่พวกเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ครับเราจะมีไฟเวลาเราเข้าไปในองค์กรเราอยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในองค์กรแต่เผอิญครับหากเรามีเจ้านายที่เป็นเผด็จการและเราไปแสดงความเด่นไปแสดงความเห็นโดยที่เขาอาจจะเห็นแย้งด้วยตัวผมเองจะเจอปัญหาครับคนรุ่นใหม่มักจะเจอปัญหาแบบนี้ฉะนั้นการเข้าใจเจ้านายก่อนเป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อให้ความคิดเราจะดีต่อให้ความคิดเราจะถูกขนาดไหนแต่ถ้าเราไม่สามารถเข้าถึงใจเจ้านายได้เราก็แพ้อยู่ดีครับนี่คือความเป็นจริงในชีวิตในตำรานี้ครับเขาบอกเอาไว้ว่าการร่วมงานกับเจ้านายเผด็จการแบบนี้ต้องรู้จักระวังตัวหากเขาไม่ถามอย่าแสดงความเห็นถ้าต้องแสดงความเห็นอย่าแสดงความเห็นค้านกับอีโก้ของเขาเพราะคำว่าขอความเห็นสำหรับเจ้านายแบบนี้คือการขอให้ลูกน้องหาเหตุผลมาสนับสนุนความคิดของเขาแล้วต้องทำอย่างไรล่ะหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนี่จะเป็นคำแนะนำของผมหากเราต้องการเสนออะไรให้เจ้านายประเภทนี้เราต้องให้เขายอมรับเราให้ได้ก่อนและเมื่อเรามีอิทธิพลระดับหนึ่งแล้วค่อยแสดงความเห็นออกไปมันคือการ seek first to understand and then to be understood ครับรับฟังผู้อื่นก่อนและเมื่อนั้นผู้อื่นจะรับฟังเราแต่ถ้าหากมันเหลืออดจริงๆหากเราพูดอะไรแล้วเขาไม่ฟังเลยการออกมาจากกรอบอำนาจนั้นอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหากเราต้องการสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นบทเรียนข้อต่อไปที่ผมจะนำมาให้ครับในความโชคดีของชีวิตบางครั้งมันแฝงความโชคร้ายและในบางโชคร้ายในชีวิตบางครั้งถูกแฝงไปด้วยโชคดีในข้อนี้ผมจะอธิบายสั้นๆหลายครั้งเราเจอโชคดีเราเจอความสำเร็จแต่บางทีความสำเร็จอาจจะกลับเล่นงานเราในภายหลังก็ได้แต่ความโชคร้ายในชีวิตบางทีอาจจะกลายเป็นบทเรียนที่ต่อยอดให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้นในชีวิตประจำวันครับท่านจะต้องเจอกับความสมหวังและความผิดหวังเป็นเรื่องปกติมากทุกครั้งที่เราพบกับความผิดหวังก็จะรู้สึกว่าเราโชคร้ายในขณะเดียวกันเวลาเราสมหวังเรามักจะร่าเริงจนเสพสุขแล้วขาดความระมัดระวังในชีวิตซึ่งบางทีเจ้าความสำเร็จอาจจะมีโชคร้ายที่ซ่อนอยู่ในข้อนี้ผู้เขียนครับเขาได้อธิบายไว้ว่าเรื่องโชคเป็นเรื่องที่พูดยากมากบางครั้งโชคดีในตอนนี้อาจจะกลายเป็นโชคร้ายในอนาคตเรากำหนดอะไรไม่ได้เลยเราไม่รู้ว่าโชคจะมาหรือจะไปตอนไหนมันไม่มีเหตุผลอะไรมารองนับฉะนั้นอย่าได้หาเหตุผลจากโชคชะตาในชีวิตโชคเป็นเรื่องยากที่จะอธิบายแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดถึง case study หรือประสบการณ์ของใครก็ได้หรือแม้แต่ตัวท่านเองเวลาที่คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จ
แต่ความสำเร็จนั้นมันใหญ่เกินกว่าวุฒิภาวะของคนคนนั้นมันกลับกลายเป็นว่าความสำเร็จไปสร้างอีโก้ให้กับคนคนนั้นความสำเร็จไปสร้างความหยิ่งพยองลำพองใจให้กับคนคนนั้นและเมื่อเวลาผ่านไปไอ้เจ้าความสำเร็จนี่แหละทำให้คนคนนั้นไม่พัฒนาตัวเองปล่อยให้ตัวเองหลงไหลอยู่กับการเสพสุขแล้วท้ายที่สุดเขาก็กลายเป็นคนล้มเหลวหนักกว่าเก่าเสียอีกทุกท่านเคยเห็นเคสสตัดดี้แบบนี้จากที่ไหนไหมครับผมว่าบางท่านอาจจะเคยคิดออกจากใครบางคนแต่ในขณะตรงกันข้ามบางคนเจอโชคร้ายมากเลยในชีวิตบางคนลำบากมาตั้งแต่เด็กๆเลยโชคชะตาไม่เอื้ออำนวยเลยแต่เจ้าความลำบากเหล่านั้นทำให้เด็กคนนั้นแกร่งขึ้นมีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้นำมากขึ้นแล้วเมื่อเด็กคนนั้นได้กลายเป็นผู้นำกลับกลายเป็นผู้นำที่ผู้คนรักโชคร้ายในตอนเด็กกลายเป็นโชคดีเมื่อเติบโตขึ้นฉะนั้นครับเรื่องโชคเป็นเรื่องที่พูดยากจริงๆในตอนนี้ไม่ว่าท่านจะเจอโชคอะไรอยู่อย่าประมาทโชคร้ายที่ท่านเจออาจจะกลายเป็นบทเรียนในอนาคตส่วนความสำเร็จหรือโชคดีที่ท่านเจออยู่ในตอนนี้โอบรับไว้ครับขอบคุณได้เลยแต่อย่าประมาทจนเสพสุขมากจนเกินไปนั่นเองนี่คือสิ่งที่ตำราสามก๊กส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังครับต่อไปจะเป็นบทเรียนเรื่องของมโนธรรมพอผมพูดคำนี้ทุกท่านจะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างเลยคอร์รัปชันการโกงการทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่โปร่งใสบทเรียนข้อนี้เราจะมาพูดถึงโรคระบาดที่ทำลายมโนธรรมกันผมจะเล่าย้อนไปถึงเรื่องราวของประเทศไทยก่อนประเทศไทยครับเป็นประเทศที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์บ้างประชาชนก็ไม่ได้พ่ายแพ้ไปกับประเทศอื่นเลยในเรื่องของความสามารถความคิดการพัฒนาตัวเองประชาชนไม่ได้แพ้เลยครับแต่ทำไมประเทศไทยถึงยังอยู่ติดกรอบของกับประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่เขาบอกว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือคอร์รัปชันครับนี่คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยเรามาดูกันว่าไอ้เจ้าคอร์รัปชันเนี่ยมาจากไหนทำไมมันถึงถูกปลูกฝังจนกลายเป็นรากลึกในสังคมโลกยุคนี้ครับมันจะวุ่นวายมากเนื่องจากคนส่วนใหญ่ขาดมโนธรรมคำว่ามโนธรรมนะครับจะเป็นแก่นสำคัญเหตุผลหลักที่ทำให้คนขาดมโนธรรมหรือขาดคุณธรรมเนื่องจากว่าพวกเขามีความเชื่อที่ว่าอะไรก็ตามที่คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้สิเช่นการทำเรื่องแย่ๆการทำเห็นแก่ตัวการโกงกินงบประมาณบ้านเมืองสิ่งเหล่านี้บางทีมันเกิดจากการที่ว่าคนคนนึงเห็นแล้วว่าคนที่อยู่มาก่อนเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้นะเราก็ต้องทำได้บ้างสิจะได้ไม่เสียผลประโยชน์นี่แหละครับคือจุดที่สำคัญบางครั้งบางทีคนที่คอร์รัปชันเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรกแต่เขาไปเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีเขาเลยทำตามนั่นเองครับทั้งที่ความเป็นจริงแล้วการโกงกินการทำสิ่งที่ไม่โปร่งใสมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครมีสิทธิ์จะทำเมื่อทุกคนมีมุมมองแบบนี้ศีลธรรมมโนธรรมจะอยู่ได้อย่างไรหากเราทำตามคนที่ไร้ซึ่งคุณธรรมฉะนั้นครับข้อนี้ผมชอบส่วนหนึ่งที่ผู้เขียนเขาบอกมาสิ่งนี้มันสำคัญอยู่แค่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการใช้สิทธิ์แต่มันเป็นเรื่องของการใช้สติปัญญาในการไต่ตรองถึงสิ่งที่สมควรทำหรือไม่ควรทำมันคือเรื่องของคุณธรรมคุณธรรมคือความดีท่ามกลางความมืดมิดคนที่มีคุณธรรมจะเลือกกระทำในสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้จะลายล้อมไปด้วยความมืดมิดหรือความเลวร้ายก็ตามแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับแก่นปัญหาของคอร์รัปชันก็คือมันเป็นโรคระบาดพอคนอื่นทำคนที่ตามมาก็จะทำไปด้วยมันเป็นโรคระบาดที่น่ากลัวมากครับโรคอื่นติดเชื้อรักษาหายแต่โรคนี้โรคที่ว่าใครๆก็ทำได้งั้นเราทำบ้างมันจะเข้าไปทำลายมโนธรรมแล้วเปลี่ยนแปลงให้คนดีกลายเป็นคนคดโกงโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่วันหนึ่งท่านก็จะมีอำนาจวันหนึ่งท่านก็จะเป็นคนสำเร็จขอให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ตามเมื่อนั้นปัญหาที่เป็นแก่นหลักของชาติก็จะถูกแก้ไขสิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลาครับบทเรียนข้อต่อไปครับระวังมนุษย์สอพลอระวังคนชอบประจบประแจงนั่นเองเขาบอกเอาไว้ว่าในชีวิตประจำวันเรามักจะพบเจอคนที่มักจะมีถ้อยคำหวานๆพูดจาและเราคล้อยตามแต่การกระทำกลับตรงกันข้ามท่านจะต้องเจอคนแบบนี้สักคนในชีวิตแน่ๆครับผมกล้าเดิมพันฉะนั้นท่านต้องระวังสิ่งนี้ให้ดีคนเหล่านี้มีฝีไม้ลายมือไม่เท่าไหร่แต่มีความเป็นเลิศในการใช้ปากสามารถทำให้คนรักโดยไม่ต้องทำงานอยู่อย่างสบายเพราะมีเจ้านายคอยปกป้องอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังผู้เขียนครับเขาบอกเอาไว้ว่าในความเป็นจริงมนุษย์ไม่ชอบคนโกหกไม่มีใครชอบคนโกหกแต่ครับในขณะเดียวกันมนุษย์ก็ไม่ชอบคนพูดความจริงเพราะบางทีความจริงมันน่าเจ็บปวดถ้าอย่างนั้นแล้วมนุษย์ชอบอะไรกันแน่นักปราชญ์ยุครณรัตน์ครับเขาบอกเอาไว้ว่ามนุษย์ชอบในสิ่งที่เขาชอบหากคำพูดนั้นถูกใจแม้มันจะไม่ถูกต้องแต่เขาก็จะชื่นชมพูดง่ายๆเลยก็คือมนุษย์ชอบคนที่พูดสิ่งที่สนับสนุนแนวคิดของตัวเองครับ
นี่คือความเป็นจริงเวลามีใครก็ตามมาโต้แย้งหรือมาโต้เถียงเราไม่ชอบครับต่อให้เราลึกๆเราจะรู้ว่าบางทีสิ่งที่เขาพูดมันจะถูกแต่พอเขามาโต้แย้งกับเราเลือกที่จะไม่เชื่อมันเป็นเรื่องของอัตราของมนุษย์ครับและหลายครั้งนี้เป็นเหตุผลครับทำไมหลายครั้งเราชื่นชอบคำชมมากเกินไปเพราะทุกครั้งที่ฟังหัวใจมันจะเบิกบานและพองโตแต่นี่แหละครับต้องระวังเพราะบางทีคนที่ชื่นชมเก่งเราอาจจะไปชื่นชมคนคนนั้นโดยที่เขาไม่ได้ทำผลงานอะไรเลยฉะนั้นเราต้องหาความพอดีหรือความพอเหมาะในการรับคำชมครับการรับคำชมให้เป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องเอาใจใส่แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าให้คำชมมาบดบังเราจนมองไม่เห็นวิสัยทัศน์ในอนาคตอย่าหลงไหลกับคำหวานและการเอาใจจากคนโดยไร้ซึ่งผลงานใดๆผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่บทเรียนข้อนี้ครับโศกนาฏกรรมของการหักดิบข้อนี้ผมว่าจะมีผลกับคนที่เป็นผู้นำและเดี๋ยววันหนึ่งเมื่อท่านเป็นผู้นำหรือตอนนี้ท่านเป็นคนทำงานอยู่สิ่งนี้จะเป็นบทเรียนที่ล้ำค่ามากเพราะมันจะกลายเป็นปัญหาหากเราไม่รู้สิ่งนี้มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วจะนำมาสู่ความเสียหายเพราะประชาชนส่วนใหญ่จะปรับตัวไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงมันจะนำไปสู่ความไม่พอใจยิ่งเมื่อพวกเขาทำผิดถูกลงโทษความไม่พอใจเหล่านั้นก็จะกลายเป็นความโกรธแค้นและกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่คาดไม่ถึงในข้อนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังคิดถึงนโยบายของประเทศนโยบายขององค์กรหลายครั้งนโยบายมันมีการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะดีหรือไม่ดีแต่พอการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปมันจะมีการต่อต้านตามมาครับตรงนี้ผมจะนำเรื่องราวจากวรรณกรรมสามก๊กมาเล่าให้กับทุกท่านฟังวันหนึ่งครับในช่วงนั้นลิโป้เจอความพ่ายแพ้ในสงครามก็เลยกินเหล้าเมามายมากในช่วงนั้นแต่พอกินไปกินมาลิโป้ไปส่องกระจกทองเหลืองเห็นหน้าตัวเองซึ่งเต็มไปด้วยความทรุดโทรมครับจากพิษของสุรานั่นเองในตอนนั้นลิโป้เห็นพิษของสุราแล้วก็ไม่เอาและไม่กินแล้วเลยตั้งนโยบายในเมืองของเขาขึ้นมาห้ามคนในเมืองดื่มสุราเด็ดขาดตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้เวลาต่อมาครับเฮาเซ็งครับขุนพลคนหนึ่งของลิโป้นำไพร่พลไปจัดการขโมยม้าและนำม้ากลับมาได้100 ตัวก็เลยจัดงานเลี้ยงฉลองการที่ทหารในยุคนั้นจัดงานเลี้ยงฉลองก็จะต้องมีการดื่มการกินใช่ไหมครับซึ่งเฮาเซ็งครับก็จัดงานตามปกติกินเหล้าตามประสาทหารเฮาเซ็งก็เลยนำสุราเนี่ยแหละครับไปให้ลิโป้ด้วยในตอนนั้นครับลิโป้เห็นว่าเฮาเซ็งเอาสุรามาให้จึงบันดาลโทสะครับเรียกเฮาเซ็งมาลงโทษอย่างหนักด้วยการโบย100 ครั้งสร้างความเจ็บปวดและอับอายให้แก่เฮาเซ็งมากเฮาเซ็งสามารถทำให้ทหารของตนรบชนะแล้วนำม้ากลับมาได้จึงจัดงานเลี้ยงฉลองเอาสุราไปให้ลิโป้ด้วยแต่ลิโป้ครับถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาจะตั้งนโยบายห้ามทุกคนดื่มสุราในเมืองแต่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับทหารบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีนโยบายนี้มันเลยกลายเป็นปัญหาตกกลางคืนครับซงเหียนและงุยซกมาเยี่ยมเฮาเซ็งแล้วบอกว่าเรามาเอาคืนลิโป้เถอะเจ้านายแบบนี้ไม่สมควรที่จะปกครองบ้านเมืองเฮาเซ็งตอนนั้นจึงแปรพักไปอยู่กับโจโฉสุดท้ายเฮาเซ็งตัดสินใจทรยศนำไปสู่วาระสุดท้ายของลิโป้ครับนี่คือโศกนาฏกรรมในการหักดิบการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามต้องค่อยๆทำหากประเทศหนึ่งต้องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแบบปุบปับเลยประชาชนไม่เอาด้วยอย่างแน่นอนต่อให้นโยบายนั้นมันจะดีขนาดไหนก็ตามเพราะบางทีครับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างประชาชนเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วอยู่ดีๆไปห้ามไม่ให้เขาทำมันก็จะกลายเป็นปัญหาเพราะทุกๆครั้งเวลามีการเปลี่ยนแปลงอะไรต้นทุนมันจะเกิดความเสียหายมันจะเกิดบ้างผู้นำจะต้องให้เวลาครับให้เวลาผู้คนได้เปลี่ยนแปลงได้ปรับตัวเพราะคนเรามีความพร้อมในการปรับตัวที่แตกต่างกันดังนั้นก่อนตัดสินใจทำในเรื่องอะไรก็อย่าลืมใจเขาใจเราเท่านั้นเองครับต่อไปจะเป็นบทเรียนเรื่องของผู้นำโดยเฉพาะในก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปเจอกับคนทำงานนะครับจะเป็นวัยรุ่นใกล้ๆกับผมเลยสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับผู้นำคือความไม่เด็ดขาดความไม่แน่นอนความโลเลอันนี้จะเป็นปัญหามากวันหนึ่งเมื่อท่านเป็นผู้นำคนสิ่งนี้จะเป็นสิ่งแรกที่ท่านจะสงสัยว่ามันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอสำคัญมากครับบทเรียนข้อนี้ครับผู้นำจอมโลเลมักจะเป็นผู้นำที่ไม่ประสบความสำเร็จและไม่ได้พิจิตใจใครเลยเขาบอกเอาไว้ว่าเจ้านายประเภทหนึ่งที่มักจะสร้างความปวดหัวให้กับลูกน้องคือเจ้านายโลเลครับเอาแน่เอานอนไม่ได้เจ้านายประเภทนี้เป็นคนที่ไม่ชัดเจนวันนี้สั่งอย่างพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นอีกอย่างพอถึงมะรืนก็เปลี่ยนอีกไม่ว่าเจ้านายกลุ่มนี้จะเป็นคนที่เก่งเป็นคนดีมีคุณธรรมขนาดไหนก็ยากครับที่จะนำทีมหรือองค์กรไปสู่ความสำเร็จมันคือความเด็ดขาดคำถามที่สำคัญคือแล้วเราจะฝึกความเด็ดขาดได้อย่างไรเพราะบางทีเราตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปแล้วเราเพิ่งมารู้สึกว่ามันอาจจะพลาดเราก็เลยเปลี่ยนถ้าอย่างนั้นเราจะยังควรเด็ดขาดอยู่หรือไม่
ตำรานี้เขาสอนเอาไว้แบบนี้ครับผมจะนำเรื่องราวจากวรรณกรรมนี้มาให้นะครับอ้วนเซี่ยวครับอ้วนเซี่ยวเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งในยุคปลายราชวงศ์ฮั่นแม้อ้วนเซี่ยวจะเป็นคนยิ่งใหญ่แต่จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเขาเลยคือความโลเลครับไม่เด็ดขาดบ่อยครั้งที่อ้วนเซี่ยวสั่งการสิ่งใดมักจะไม่นิ่งวันนี้สั่งอย่างพรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งได้อย่างง่ายดายในการประชุมทัพแม้อ้วนเซี่ยวจะเป็นเจ้านายที่รับฟังความคิดเห็นของขุนศึกหรือขุนนางแต่บ่อยครั้งที่เขามักจะสับสนกับข้อเสนอของเหล่ากุนซือครับประมาณว่ากุนซือคนนี้มาเสนออย่างหนึ่งก็ดูดีก็เลยทำแบบนี้แต่พอวันรุ่งขึ้นมีกุนซือนำอีกอย่างหนึ่งมาเสนอก็เปลี่ยนทีนี้ปัญหามันก็จะไปตกอยู่กับคนทำงานหรือคนปฏิบัติงานเนี่ยแหละครับปัญหาที่ตามมากว่านั้นก็คือสุดท้ายคนที่ชี้ขาดให้อ้วนเซี่ยวก็จะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ไม่ใช่คนที่เก่งจริงแล้วด้วยนิสัยโลเลของอ้วนเซี่ยวทำให้เขาไม่สามารถบรรลุความฝันได้เพราะโจโฉเห็นว่านี่เป็นจุดอ่อนของอ้วนเซี่ยวโจโฉจึงเลยทำให้กลยุทธ์ครับโจโฉเล่นจิตวิทยากับอ้วนเซี่ยวด้วยการทำยังไงก็ได้ให้อ้วนเซี่ยวโลเลเห็นความไม่แน่นอนของสถานการณ์อ้วนเซี่ยวก็จะไม่กล้าตัดสินใจคนที่จะเป็นขุนศึกก็รอรับคำสั่งอยู่อย่างนั้นไม่ได้ลงมือทำอะไรสักทีเพราะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรสุดท้ายอ้วนเซี่ยวก็เลยต้องพ่ายไปให้กับโจโฉที่มีกำลังน้อยกว่าถึง10เท่าเนื่องจากโจโฉเป็นผู้นำที่ฉลาดมากเล่ห์เพทุบายเก่งกาจเรื่องการพลิกแพลงเห็นไหมครับนี่คือปัญหาของการไม่เด็ดขาดและมันจะกลายเป็นปัญหาหนักมากเมื่อท่านเป็นผู้นำเพราะความโลเลความไม่เด็ดขาดความไม่ชัดเจนจะนำมาซึ่งความไม่น่าเชื่อถือเมื่อท่านเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือเอาแน่เอานอนไม่ได้ต่อให้ท่านจะเป็นคนฉลาดมากปัญญาหรือเป็นคนดีมีคุณธรรมก็จะไม่มีใครศรัทธาเราครับนี่คือเรื่องของความเด็ดขาดฉะนั้นข้อนี้ผมจะเอาประสบการณ์ที่ผมบริหารองค์กรมาให้คุณผู้ฟังนะครับทุกๆครั้งเวลาที่จะรับปากนะครับการตัดสินใจอะไรก็ตามมันจะถือว่าเป็นคำตัดสินก็ต่อเมื่อเราพูดออกไปก่อนที่ท่านจะตัดสินใจอะไรถ้ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากอย่าเอาการตัดสินใจนั้นไปทำในช่วงเวลาที่ท่านไม่สงบนิ่งครับเอาการตัดสินใจเรื่องสำคัญไปตัดสินใจในตอนเช้าได้ยิ่งดีในตอนที่ท่านหัวแล่นที่สุดหรือถ้ามีใครก็ตามมาเร่งให้ท่านตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญทำยังไงก็ได้ขอเวลานอกขอเวลาไปคิดก่อนอย่ารีบตัดสินใจในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยเรื่องของธุรกิจซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยากมากแต่ผลลัพธ์ของการเจรจาก็คือผมไม่รับปากว่าผมจะร่วมธุรกิจด้วยหรือเปล่าแต่ผมรับปากแค่ว่าเดี๋ยวผมจะออกแผนการคร่าวๆไปให้ถ้าท่านเห็นตรงกันก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องร่วมธุรกิจอย่างน้อยอีกฝ่ายได้เห็นแผนของผมและผมเองก็ไม่ได้ไปรับปากว่าผมจะร่วมมือผมแค่ออกแผนให้เห็นเฉยๆเห็นไหมครับมันจะมีเรื่องของการพลิกแพลงมันจะเป็นเรื่องของเล่ห์เพทุบายครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือหลายครั้งอะไรก็ตามที่เราตัดสินใจไปแล้วเราเปลี่ยนไม่ได้มันจะกลายเป็นปัญหาหรือถ้าท่านเปลี่ยนท่านก็จะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่เด็ดขาดสิ่งเหล่านี้ไม่ง่ายครับไม่ง่ายเลยบางทีผมเองก็ยังพลาดด้วยแต่ฝึกได้และถ้าท่านมีโอกาสขอให้ฝึกตั้งแต่วินาทีนี้ความเด็ดขาดความมุ่งมั่นหรือถ้าหากให้ใช้ในชีวิตประจำวันครับเวลาไปกินข้าวอย่าสั่งว่าอะไรก็ได้ครับเลือกมาสักอย่างท่านต้องเป็นคนตัดสินใจผมจะวางเรื่องบทที่แล้วไว้นะครับต่อไปเราจะมาขึ้นบทใหม่กันช่วงเวลาที่ท่านผ่อนคลายอาจเป็นจุดอันตรายที่สุดของชีวิตครับในข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้บ่อยครั้งที่ความโชคร้ายของเราไม่ได้เกิดจากการทำงานแต่มักจะเกิดจากช่วงเวลาที่เราทำงานสำเร็จเราไปผ่อนคลายมันจะเกิดช่วงเวลาที่เราประมาทในการใช้ชีวิตเราไปพักผ่อนเราไปท่องเที่ยวนี่แหละครับระวังช่วงเวลาเหล่านี้ให้ดีจะมีอยู่หลายช่วงในวรรณกรรมสามก๊กครับที่สะท้อนให้เห็นว่าผู้นำเหล่าทัพประมาทในช่วงสำเร็จในชีวิตประมาทที่ว่าข้าศึกจะไม่มาทำอะไรหรอกก็เลยผ่อนปรนการดูแลการฝึกทหารพอท้ายที่สุดแล้วข้าศึกบุกเข้ามาก็ไม่มีกำลังและสติปัญญามากพอเพราะไม่ได้เตรียมตัวมาตั้งแต่เนิ่นๆระวังช่วงเวลาที่ท่านผ่อนคลายให้ดีมันจะกลายเป็นจุดอันตรายของชีวิตมันมักจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านไม่ได้ป้องกันและไม่คิดว่าจะเกิดอันตรายจึงไม่ได้มีการวางแผนกลยุทธ์หรือแนวทางการรับมือเหมือนในเวลาทำงานผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของสุขภาพเรื่องของสุขภาพหากเราอยากมีสุขภาพดีเราคงไม่สามารถดีดนิ้วและสุขภาพดีได้เลยแต่เราจะต้องดูแลอาหารนอนให้ดีออกกำลังกายหากเราผ่อนปรนตัวเองไม่มาทำกิจวัตรเหล่านี้ให้เคร่งครัดในอนาคตท่านก็อาจจะเสียสุขภาพโดยไม่รู้ตัวก็ได้แล้วทีนี้พอสุขภาพไม่ดีหรือประสบกับอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บมันก็ส่งผลกระทบต่อการทำงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ผลลัพธ์เหล่านั้นก็เกิดจากการกระทำและการตัดสินใจของเราเองเห็นไหมครับอย่าผ่อนปรนในช่วงเวลาที่ท่านสบายในช่วงเวลาที่ท่านสบายเนี่ยแหละควรเป็นช่วงเวลาที่เรามีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตให้มากที่สุด
ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อนี้ครับผมต้องบอกก่อนว่าในข้อนี้เป็นข้อที่ผมไม่อยากจะยอมรับแต่บางทีมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆการเป็นคนดีกับความเจริญก้าวหน้ายากที่จะเข้าถึงพร้อมกันบางทีคุณอาจจะต้องยอมทิ้งคุณธรรมเพื่อที่จะก้าวหน้าในการทำงานบางครั้งมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมนี่ถึงเป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนศีลธรรมหน้าที่ค่านิยมบางครั้งมันร่วมทางเดียวกันไม่ได้บางอาชีพต้องทำการตามหน้าที่แม้จะผิดศีลธรรมบางสถานการณ์ก็ต้องทำตามค่านิยมแม้จะผิดต่อหลักการประเด็นคือเมื่อเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ต้องทำใจต้องยอมรับคำตำหนิติด่าจากอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองในข้อนี้ผู้เขียนเขาอธิบายไว้แบบนี้ครับในชีวิตประจำวันของท่านมันคงไม่มีเรื่องที่รุนแรงถึงขนาดที่ว่าถ้าเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งจะพังทลายไปเลยแต่เรื่องของการเลือกระหว่างความดีกับความเจริญก้าวหน้าบางท่านอาจจะเจอปัญหานี้อยู่บางอาชีพอาจจำเป็นต้องสละศีลห้าหรือต้องสละคุณธรรมของตัวเองบางคนอาจจะถูกเจ้านายไหว้วานให้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ปิดตาข้างหนึ่งทำในสิ่งที่อาจจะเป็นคอร์รัปชันนั่นเองหรือในบางครั้งพอเราทำทุกอย่างตรงไปตรงมามีคุณธรรมกับทุกเรื่องเรากลายเป็นคนที่ไม่ได้ก้าวหน้าแต่อีกคนหนึ่งคดโกงทำตามเจ้านายบอกทุกอย่างต่อให้มันจะถูกหรือผิดกลับก้าวหน้าเสียซะงั้นอันนี้ผมไม่รู้เลยว่าต้องเลือกอะไรแต่นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นบางครั้งการเป็นคนดีมันก็ยากเพราะการเป็นคนดีอาจจะทำให้ท่านไม่โตหมดอนาคตแต่การเป็นคนตาบอดสักครั้งไม่เคร่งครัดอาจโตในหน้าที่เสียซะงั้นคราวนี้แหละครับเลือกยากมากอยู่ที่ว่าท่านให้ความสำคัญกับอะไรแต่ผมอาจจะบอกสั้นๆเลยคือหากท่านเลือกสิ่งหนึ่งก็เท่ากับว่าท่านอาจจำเป็นต้องละทิ้งอีกสิ่งหนึ่งเท่านั้นเองครับต่อไปจะเป็นอีกบทเรียนหนึ่งครับเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งและหลายครั้งเราปล่อยให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นอย่าร่วมงานกันหากไม่ชัดเจนเรื่องผลประโยชน์ครับข้อนี้สั้นๆแต่ลึกซึ้งมากหลายครั้งเราไปร่วมงานกับใครแล้วเราคิดว่าเราไม่อยากพูดเรื่องผลประโยชน์กับเขาเราอยากจะรักษาความสัมพันธ์แต่พอทำงานไปทำงานมาผลประโยชน์ไม่ลงรอยทีนี้แหละครับปัญหาที่มันตามมาจะเกิดหนักกว่าเดิมเพราะไม่ชัดเจนเรื่องผลประโยชน์ตั้งแต่แรกในวรรณกรรมเรื่องนี้เขาสอนผู้คนเอาไว้ว่าผลประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญในการทำงานเราทำงานเราก็อยากได้ผลประโยชน์ตอบแทนเราทำธุรกิจเราก็อยากได้กำไรเราร่วมงานกับคู่ค้าเราก็อยากได้ผลประโยชน์บางอย่างไม่มีใครอยากเป็นคนเสียผลประโยชน์ไปซะทุกครั้งหรอกครับสิ่งที่เหนือกว่าผลประโยชน์คือความชัดเจนในการแบ่งผลประโยชน์หากแบ่งไม่ชัดในไม่ช้าเพื่อนของท่านที่ร่วมงานกันมาก็จะแตกคอพี่น้องก็ห้ำหั่นไม่ยั้งไมตรีนี่แหละครับคือเรื่องที่สำคัญการที่เราจะร่วมงานกับใครผลประโยชน์ต้องชัดเจนตั้งแต่แรกสู้ชัดเจนในตอนนี้ดีกว่าไปทะเลาะกันในภายหลังเพราะหลายครั้งเพื่อนคู่ค้าธุรกิจแตกคอกันเพราะไม่ชัดเจนเรื่องนี้แต่จำเป็นต้องไปเจรจาในตอนท้ายทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าแล้วคนอื่นเขาจะมองว่าเราเห็นแก่เงินหรืองกเกินไปหรือเปล่าสิ่งที่อาจารย์เปี่ยมศักดิ์เขียนออกมาลึกซึ้งครับหากมีใครพูดในประโยคทำนองที่ว่าคุณเห็นแก่เงินหรืองกเกินไปหรือเปล่าขอให้คุณตอบไปเลยผลประโยชน์ต้องชัดเจนเพราะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นปัญหาในอนาคตเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าเขายังบิดไปมาไม่พูดคุยถึงผลประโยชน์นั่นแหละครับมันเป็นสิ่งที่ผิดสังเกตมากแสดงว่าคนคนนั้นเป็นคนไม่ซื่อและพยายามที่จะหาวิธีการเอาเปรียบท่านฉะนั้นชัดเจนเรื่องผลประโยชน์ตั้งแต่แรกครับหากท่านเจรจาเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรือไม่ชัดเจนกลับไปนอนน่าจะดีกว่าครับดีกว่าไปเจอปัญหาที่ท่านไม่อยากเจอในอนาคตบทเรียนข้อต่อไปอย่าตัดสินใจเวลาโกรธข้อนี้สั้นๆแต่ถ้าท่านไม่ศึกษาเรื่องนี้นะครับมันจะเป็นปัญหาในชีวิตเพราะหลายครั้งหายนะในชีวิตมาจากการตัดสินใจหรือการพูดอะไรบางอย่างในตอนที่โกรธตำรานี้ครับเขาบอกเอาไว้ว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายคนตัดสินใจผิดพลาดคือการตัดสินใจในยามโกรธไม่ว่าท่านจะเป็นใครจบปริญญาเอกหรือประถมศึกษาก็จะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เพราะท่านกำลังใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาซึ่งแน่นอนโอกาสผิดพลาดมันก็จะมหาศาลอันนี้ผมอาจจะบอกก่อนว่าตัวผมเองก็เจอปัญหาหลายครั้งจากการตัดสินใจในช่วงเวลาที่โกรธผมเลยตั้งกฎกับตัวเองเวลาไหนอารมณ์ไม่นิ่งโซนสีแดงเวลาที่โกรธไม่ตัดสินใจไม่คุยกับใครทั้งสิ้นหนังสือเล่มนี้ครับผู้เขียนครับบอกไว้เลยว่าโทสะจะบดบังสติปัญญาและความคิดถึงแม้ในตอนนั้นท่านมีความรู้สึกว่าอยากจะตัดสินใจขนาดไหนก็ตามและท่านโกรธมากด้วยลองสังเกตว่าในเวลาที่ท่านโกรธประสิทธิภาพในการตัดสินใจมันจะน้อยมากเหตุผลนี่แทบจะเป็นศูนย์เนื่องจากการตัดสินใจเน้นใช้อารมณ์และความสะใจมักจะทำให้เกิดหายนะผู้เขียนเลยแนะนำว่า
หากท่านรู้ตัวว่ากำลังโกรธหรือมีโทสะต้องพยายามข่มมันด้วยสติแต่ถ้าสติเอาไม่อยู่ทำยังไงก็ได้ออกมาจากตรงนั้นให้ได้อาจจะเป็นข้ออ้างส่วนตัวขอเข้าห้องน้ำขอไปดื่มน้ำขอไปคุยโทรศัพท์อะไรก็ได้อย่าอยู่พื้นที่ตรงนั้นไม่งั้นโทสะมันจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกและย้ำอีกครั้งนะครับหลายปัญหาใหญ่ๆในชีวิตมาจากโทสะของเรานี่เองบทเรียนข้อต่อไปที่ผมจะพูดถึงครับการวางตัวในยามที่ประสบความสำเร็จในข้อนี้สำคัญมากความสำเร็จเขาเป็นครูของเราไม่ได้เพราะเขาทำให้เราหยิ่งพยองฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะวางตัวในยามสำเร็จสำคัญครับคนเก่งจำนวนไม่น้อยที่มีอาการหลงตัวเองในยามที่ประสบความสำเร็จท่านอาจจะนึกถึงใครก็ได้หรือบางทีเราก็เป็นคนนั้นเราอาจจะมัวแต่ปราบปลื้มยินดีกับคำยกยอปอปั้นจนหลงคิดว่าตัวเองสูงส่งแต่คนอื่นต่ำต้อยความคิดหรือความรู้สึกนี้แหละระวังให้ดีผมจะนำเรื่องราวจากวรรณกรรมสามก๊กนะครับในตอนนั้นโจโฉพ่ายศึกในสงครามเซ็กเพ็กหรือผาแดงอย่างยับเยินเสียพ่ายพลเสบียงม้าศึกสงครามนี้โจโฉแพ้อย่างราบคาบครับในคลิป YouTube ท่านน่าจะเคยฟังที่โจโฉพูดปลุกใจทหารหลังจากที่เสียทหารไปศึกครั้งนี้จึงเป็นชัยชนะของทั้งเล่าสุนครับเล่าปี่และก็ซุนกวนนั่นเองทั้งจกก๊กและก็งอก๊กครั้งนี้วีรกรรมของจิวยี่ยิ่งใหญ่มากแม่ทัพนายกองก็มายกย่องครับว่าจิวยี่สามารถนำทัพไปเผชิญศึกกับโจโฉและได้รับชัยชนะมาแต่สิ่งที่น่าสนใจคือในขณะนั้นแม่ทัพนายกองยกย่องจิวยี่ทว่าจิวยี่ครับกลับบอกว่าชัยชนะครั้งนี้มันเป็นเพียงชัยชนะเล็กน้อยอย่าได้หลงดีใจศึกนี้ถ้าไม่ได้เพราะในท่านซุนกวนตัดสินใจสู้กับโจโฉอีกทั้งให้การสนับสนุนพวกเราอย่างเต็มที่พวกเราจะชนะจนถึงขั้นนี้ได้อย่างไรพอจิวยี่พูดไม่ทันขาดคำครับซุนกวนและโลซกก็เข้ามาในค่ายทหารซุนกวนได้ยินการสนทนาชั่วครู่ครับซุนกวนก็คือผู้ปกครองงอกกนั่นเองซุนกวนได้ยินแบบนี้ก็เลยรู้สึกโอ้โหจิวยี่เป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวและให้เกียรติเจ้านายและแน่นอนครับจิวยี่ก็จะยิ่งเป็นคนที่ซุนกวนเชื่อใจมากขึ้นไปอีกเพราะการถ่อมตัวของจิวยี่นั่นเองในข้อนี้สั้นๆแต่สำคัญมากครับคนเก่งจำนวนมากหลายครั้งหลงตัวเองโดยเฉพาะตอนที่สร้างผลงานได้อย่างทะลุเป้าคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอ study case ที่ครั้งหนึ่งคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานเราแต่พอเขาไปประสบความสำเร็จกับผลงานอะไรบางอย่างเขาดูมองเราเปลี่ยนไปเขาดูเปลี่ยนไปมากเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับแก่นแท้ก็คือเขาวางตัวในยามที่ประสบความสำเร็จไม่เป็นนั่นเองฉะนั้นท่านจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งต่อหน้าและรับหลังเพราะต่อให้ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามความสำเร็จทั้งหมดมักจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเสมอหากไม่มีคนรอบข้างความสำเร็จของท่านอาจจะไม่ได้ถูกเกิดขึ้นเลยก็ได้อ่อนน้อมถ่อมตนต่อทุกความสำเร็จขอให้ดูท่านจิวยี่เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับวรรณกรรมเรื่องนี้ในบทเรียนข้อต่อไปครับพอผมพูดข้อนี้ทุกท่านจะต้องรู้สึกสะดุ้งแล้วก็ตกใจว่ามันจริงหรือเปล่าคนฉลาดต้องรู้จักแกล้งโง่ครับทำไมข้อนี้ถึงถูกเขียนออกมาเขาบอกไว้แบบนี้ครับคนโง่มักจะอวดฉลาดคนฉลาดมักจะแซ่โง่นี่เป็นแนวคิดสำคัญที่จะทำให้คนคนนั้นอยู่รอดและเติบโตท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงผมจะให้ทุกท่านเข้าใจข้อนี้อย่างลึกซึ้งผมจะนำบทเรียนจากวรรณกรรมสามก๊กมาให้นะครับโจโฉในตอนนั้นครับมีลูกชายอยู่4คนแต่มีลูกชายอยู่คนหนึ่งที่เป็นคนโปรดของโจโฉเลยก็ว่าได้ชื่อว่าโจชงครับโจชงวัย10 ปีเป็นคนที่มีปัญญาฉะฉานในการเจรจามีความเป็นผู้นำเรียนรู้ไวจึงเป็นลูกชายคนโปรดแต่มีอยู่ส่วนหนึ่งครับที่ตันกุ่นครับที่ปรึกษาคนหนึ่งของโจโฉมาพูดคุยกับสุมาอี้ในบรรดาคุณชายทั้งหมดคุณชายโจฉงเป็นเด็กฉลาดอนาคตคงจะไปได้ไกลแต่นี่คือสิ่งที่สุมาอี้ตอบครับสุมาอี้ได้ฟังก็เลยสายหน้าโจฉงไม่ได้ใช่เด็กฉลาดเลยเด็กคนนี้เก่งจริงเรียนรู้เก่งแต่เขาไม่ใช่คนฉลาดเพราะถ้าเด็กคนนี้เป็นคนฉลาดจริงๆเขาต้องไม่ให้คนอื่นรู้เท่าทันความคิดของเขาประโยคนี้ลึกซึ้งครับโจฉงเป็นเด็กที่ฉลาดแต่ครับเขามักจะรู้ทันคนอื่นและจะบอกในสิ่งที่เขารู้ให้คนอื่นทราบคนอื่นก็หวาดระแวงครับเพราะไอ้คนนี้มันรู้ทุกอย่างเลยเด็กคนนี้มันเท่าทันไปหมดเลยระแวงครับทีนี้และเมื่อโจฉงเสียชีวิตตันกุยก็มาคุยกับซูมาอี้เรื่องคนร้ายที่ฆ่าโจฉงเล่าคร่าวๆก็คือด้วยความที่โจฉงเป็นลูกคนโปรดของโจโฉนะครับลูกชายที่เหลือ3คนก็เลยวางแผนที่จะฆ่าโจฉงเพราะอาจจะอิจฉาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ซูมาอี้ก็บอกว่าโจฉงเป็นคนทำร้ายตัวเองโจฉงนี่แหละฆ่าตัวเองเพราะความฉลาดของเขามากกว่าพี่ๆทุกคนยังได้ความรักจากพ่อมากกว่าคนอื่นเลยอยู่นานไม่ได้คนอื่นอิจฉาแล้วก็ไม่สามารถปิดบังความฉลาดของตัวเอง
ท้ายที่สุดความฉลาดนั้นก็กลับมาทิ่มแทงโจชงเสียเองฉะนั้นในข้อนี้ลึกซึ้งครับผมจะนำบทเรียนจริงมาให้ซูมาอี้เป็นคนที่ฉลาดมากหากทุกท่านอ่านวรรณกรรมเรื่องนี้แทบไม่ต้องสงสัยเลยพอๆกับของเบ้งครับซูมาอี้ชำนาญในเรื่องปิดบังอำพรางและซ่อนเร้นมุมมองที่เขามองโจชงเป็นประเด็นที่น่าสนใจคนฉลาดในทัศนคติของซูมาอี้ไม่ได้หมายถึงคนที่มีสติปัญญาแต่ต้องมีอุบายชำนาญกลยุทธ์สามารถพลิกแพลงเพราะถ้าฉลาดแล้วเอาตัวไม่รอดมันก็ไร้ประโยชน์หากแค่การรักษาชีวิตของตนเองยังทำไม่ได้แล้วจะทำการสิ่งใดได้เล่าฉะนั้นประเด็นของความฉลาดในข้อนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากให้ทุกท่านลองศึกษาครับคนฉลาดมักจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่พูดเยอะเนื่องจากบางทีคนฉลาดอยากจะรู้ว่าคนรอบตัวคิดอย่างไรมากกว่าเสียอีกเขาเลยจะมักตั้งคำถามทีนี้พอตั้งคำถามก็รู้แล้วว่าผู้อื่นมีความคิดเห็นมีมุมมองอย่างไรพอคนฉลาดคนนั้นรู้เขาก็จะวางตัวถูกไม่ทำตัวโดดเด่นแค่รักษาที่นั่งของตนเองให้มั่นคงก็ใช้ได้คนฉลาดมักจะทำผลงานอาจไม่ได้เยอะไม่ได้โดดเด่นแต่เขาสามารถทำให้ผู้คนรักเขาได้มันทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงครับดีได้แต่อย่าเด่นมันจะเป็นภัยหลายครั้งมันเป็นแบบนั้นจริงๆส่วนแล้วเราจะต้องดีตอนไหนล่ะมันก็จะมีบางช่วงเวลาที่เรารู้แล้วว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะเด่นแต่ในหลายครั้งเราไปเด่นในช่วงเวลาที่เราควรทำตัวเงียบๆนั่นเองนี่เป็นบทเรียนจากวรรณกรรมสามก๊กนะครับต่อไปข้อนี้ครับระวังของฟรีครับในโลกนี้ครับผมชอบวรรณกรรมที่เขาเขียนออกมานอกจากความปรารถนาดีของคุณพ่อและคุณแม่ของท่านแล้วโลกนี้ก็ไม่มีอะไรฟรีอีกเลยคนจำนวนมากชื่นชอบของฟรีครับเพราะคิดว่าไม่ต้องเสียเงินแต่ผมจำประโยคด้านหนึ่งของธุรกิจได้หากอะไรก็ตามที่มันฟรีแสดงว่าตัวท่านนั่นแหละคือสินค้าผมจะยกตัวอย่างนะครับผมว่าถ้าผมพูดแบบนี้ทุกท่านจะเห็นภาพโซเชียลมีเดียท่านอาจจะไม่ต้องเสียเงินเลยท่านสามารถกดคลิกเข้าไปไม่ได้เสียเงินสักบาทแถมมีโอกาสได้เสพสุขในนั้นด้วยแต่ทุกท่านรู้หรือเปล่าว่าแท้จริงแล้วโซเชียลมีเดียเหล่านั้นเขาต้องการเวลาของท่านเขาต้องการข้อมูลจากท่านเพื่อที่จะเอาไปทำการตลาดเพื่อที่จะเอาไปขายบางอย่างให้กับท่านในอนาคตแสดงว่ามันไม่ฟรีครับ1เราเสียเวลา2เราเสียข้อมูลโดยไม่รู้ตัวท่านไม่เสียเงินสักบาทเลยแต่มันก็ไม่ใช่การบริการฟรีๆเช่นกันทุกอย่างมีราคาทั้งหมดครับเขาจึงย้ำเตือนไว้ว่าไม่ได้อยากให้เราเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายแต่ทว่าใจคนอย่างยากอย่างไรการป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ไขหากใครมอบของฟรีให้กับท่านก็จงหาวาระของเขาให้เจอหากสร้างสรรค์ก็จงสืบสารไมตรีแต่ถ้าดูแล้วมีเพศภัยก็ขอให้ค่อยๆถอยออกมานั่นเองนี่ก็เป็นบทเรียนหนังสือครึ่งแรกนะครับที่ผมจะนำมาให้ผมเชื่อว่าบทเรียนเหล่านี้ก็ทำให้ท่านมีความเก่งคนในระดับหนึ่งแล้วจริงๆหนังสือเล่มนี้มี120กว่าข้อนะครับผมเพิ่งพูดมาถึงครึ่งหนึ่งเองแต่คลิปนี้น่าจะยาวเกินไปแล้วบทเรียนในเอพิโซดนี้จะเป็นบทเรียนที่ท่านสามารถเอาไปใช้ในการปกป้องตนเอาชนะคนหรือแม้แต่การโน้มน้าวคนให้มาร่วมมือกับท่านได้ผู้ที่จะเป็นผู้นำผมอาจจะแนะนำว่าศึกษาปรัชญาเหล่านี้ไว้จะเป็นสิ่งที่ส่งผลตอบแทนกับท่านในอนาคตครับเพราะตัวผมเองก็ศึกษาปรัชญาตะวันออกครับในเรื่องของการอ่านคนส่วนในเรื่องปรัชญาของการทำธุรกิจผมอาจจะศึกษาปรัชญาตะวันตกนี่เป็นบทเรียนที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับคุณผู้ฟังในเอพิโซดนี้ครับและเช่นเคยครับหนังสือเล่มนี้หากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งทุกท่านสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับอยู่อย่างฉลาดอยู่อย่างสามก๊กและบทเรียนทั้งหมดเหล่านี้เกิดจากการที่ท่านอยากจะมาเรียนรู้อยากจะพัฒนาตัวเองและท้ายที่สุดนี้ครับการเรียนรู้ทำให้ท่านได้ค้นพบอิสรภาพในชีวิตเราเชื่อมั่นในอิทธิพลของความรู้และศักยภาพในการเรียนรู้ของมนุษย์ฉะนั้นครับความรู้จะเป็นสิ่งยืนยันอำนาจและอิสรภาพในชีวิตของทุกท่านสิ่งเหล่านี้จะเป็นความจริงเสมอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคนและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ House 64 ผ้าปูที่นอน800เส้นได้เย็นสบายยิ่งซักยิ่งนุ่มติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Line @HAUS64